วัสดีครับคลิปนี้ทางช่อง YouTuber The Channel ก็จะขอนำเรื่องเกร็ดพุทธประวัติจากพระไตรปิฎกนะครับคลิปนี้เสนอเรื่องตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเขาคงเรื่องจากพระไตรปิฎกเล่มที่14นะครับครั้งหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่บุพารามใกล้กรุงสาวัตถีมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าคณกัสโมคคัลลานะกราบทูลถามว่าพระโคดมผู้เจริญการเรียนวิชาต่างๆในทางโลกมีการจัดลำดับหลักสูตรเนื้อหาการเรียนเป็นลำดับขั้นตอนจาก1 2 3 4เป็นต้นไปในพระธรรมวินัยของพระองค์สามารถจัดหลักสูตรเนื้อหาการเรียนเป็นลำดับขั้นตอนได้หรือไม่พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าได้เช่นกันเปรียบเหมือนผู้เชี่ยวชาญการฝึกม้าได้ม้าที่อาจฝึกได้มาตัวหนึ่งแล้วขั้นแรกก็ย่อมจะฝึกม้าให้รู้จักการรับสวมบังหินก่อนแล้วจึงค่อยฝึกอย่างอื่นเป็นลำดับไปการที่ตถาคตจะฝึกอบรมภิกษุก็เช่นเดียวกันขั้นแรกย่อมแนะนำก่อนว่าเธอจงเป็นผู้มีศีลสำรวมดีในปาฏิโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและสันดรมีปกติเห็นภัยแม้ในโทษที่เล็กน้อยขั้นที่สุดนั้นเป็นผู้มีศีลดีแล้วตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปว่าเธอจงเป็นผู้สำรวมในอินทรีย์ทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจระมัดระวังไว้ไม่ให้เผลอไปตามอารมณ์ขั้นที่ถูกผู้สำรวมอินทรีย์ดีแล้วตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปว่าเธอจงเป็นผู้รู้ประมาณในอาหารจงพิจารณาโดยแยกขายแล้วดีฉันไม่ฉันอาหารเพียงเพื่อเล่นเมามัวแต่ฉันอาหารเพียงเพื่อให้กายมีตั้งอยู่ได้เพื่ออนุเคราะห์ให้มีกำลังปฏิบัติธรรมต่อไปได้เท่านั้นขั้นที่สุดเป็นผู้รู้ประมาณในอาหารดีแล้วตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปว่าเธอจงประกอบความเพียรในการมีสติอยู่เนืองๆเพื่อเป็นเครื่องตื่นและรู้รอบคอบในอริยบทต่างๆขั้นที่สุดเป็นผู้ประกอบความเพียรในการมีสติอยู่เนืองๆอยู่แล้วตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปว่าเธอจงหมั่นบำเพ็ญสมาธิภาวนาค่อยชนะจิตให้บริสุทธิ์ละออกจากกามและอกุศลทั้งหลายขั้นที่สุดเป็นผู้บำเพ็ญสมาธิภาวนาดีแล้วตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อให้ภิกษุนั้นบรรลุญาณที่1ถึงญาณที่4ไปโดยลำดับอันจะเป็นบรรทัดฐานให้บรรลุมรรคผลซึ่งอาสวะทั้งหลายในที่สุดคณะโมคคัลลานะกราบทูลถามว่าเมื่อพระองค์สอนสาวกของพระองค์ตามลำดับขั้นตอนเช่นนี้แล้วสาวกเหล่านั้นยินดีปฏิบัติตามจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดทุกรูปหรือไม่หรือบางรูปก็ไม่ยินดีหรือไม่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าบางรูปก็ยินดีและปฏิบัติตามและบางรูปก็ไม่ยินดีหรือไม่ปฏิบัติตามคณะโมคคัลลานะกราบทูลถามต่อไปว่าเหตุใดจึงแตกต่างกันเช่นนั้นเล่าในเมื่อพระนิพพานก็มีอยู่จริงทางดำเนินไปถึงพระนิพพานก็มีอยู่จริงและพระองค์ผู้สามารถแนะนำทางดำเนินไปพระนิพพานมีพร้อมอยู่พระพุทธเจ้าตรัสย้อนถามว่า
ท่านรู้จักทางไปกรุงราชคฤห์หรือไม่คณะโมคคัลลานะกราบทูลตอบว่าข้าพระองค์รู้จักเป็นอย่างดีพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าตอบว่ามีผู้ประสงค์จะไปกรุงราชคฤห์จึงมาขอให้ท่านช่วยแนะนำทางท่านได้แนะนำทางไปว่าทางนี้ไปกรุงราชคฤห์บอกให้เขาเดินทางไปตามทางนี้ระยะหนึ่งจะถึงหมู่บ้านชื่อนั้นเดินทางต่อไปอีกก็จะถึงชุมใหญ่ถึงสวนถึงป่าถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่และถึงกรุงราชคฤห์โดยลำดับผู้นั้นรับคำแนะนำแล้วกลับเปลี่ยนใจไม่เดินทางไปหรือเดินทางไปยังทิศทางอื่นซึ่งผิดทางจึงไม่ถึงกรุงราชคฤห์ในขณะที่มีอีกคนหนึ่งมาขอให้ท่านช่วยแนะนำทางไปกรุงราชคฤห์เช่นกันและท่านก็แนะนำเขาอย่างเดียวกันกับที่ท่านแนะนำก่อนผู้นั้นเดินทางไปตามที่ท่านแนะนำและถึงกรุงราชคฤห์โดยสวัสดีเหตุใดจึงแตกต่างกันที่นั้นเล่าในเมื่อกรุงราชคฤห์ก็ตั้งอยู่อย่างเดิมทางดำเนินไปกรุงราชคฤห์ก็มีท่านผู้สามารถแนะนำทางก็แนะนำทางให้แล้วแต่ฉะไหนคนหนึ่งไปไม่ถึงอีกคนหนึ่งไปถึงเล่าคณกะโมคคัลลานะกราบทูลตอบว่าจะทำอย่างไรได้ข้าพระองค์ก็เป็นเพียงผู้บอกทางให้เท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าฉันใดก็เห็นนั้นพระนิพพานมีจริงทางดำเนินไปถึงพระนิพพานมีอยู่จริงและตถาคตผู้แนะนำคำสอนก็ได้แนะนำคำสอนอยู่เพื่อทางบอกทางดำเนินไปพระนิพพานแต่บางรูปก็ยินดีและปฏิบัติตามบางรูปก็ไม่ยินดีหรือไม่ปฏิบัติตามจะทำอย่างไรได้ตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกทางให้เท่านั้นครับอันนี้ก็เป็นคลิปเกร็ดพุทธประวัติจากพระไตรปิฎกนะครับเป็นคลิปที่บอกเรื่องราวการตอบคำถามขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากับคณกะโมคคัลลานะพราหมณ์สำหรับคลิปนี้ของทางช่อง YouTuber The Channel เราคงมีประมาณนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ